สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้เลิกถ่ายฟล็อกที่พักนะเพราะว่าเริ่มปลงกับการขึ้นภูเขาโตแล้วถ้าเราตื่นมาดูเว็บแล้วก็เช้าเปิดก็จะรีบไปแต่ว่าเราจะไม่รีบไปเพื่อไปสแตนบายรอเนี่ยวันนี้แผนการท่องเที่ยวของเราก็คือการจะไปกันที่สวนพฤกษศาสตร์แห่งชาติ Kirstenbosch เทียบกับบ้านเราก็น่าจะพวกสวนพฤกษศาสตร์บนดอยภาคเหนือที่สวยๆนะครับแต่ที่เคปทาวน์ส่วนนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองออกไปแค่ราว10 กว่ากิโลเมตรเองถ้านั่งรถไปก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงถึงครับตักเซิร์ชสถานที่ท่องเที่ยวส่วนนี้ก็จะขึ้นเป็นความสำคัญลำดับแรกๆเลยที่ต้องไปถัดมาเมืองนี้ซึ่งมันก็ยังไม่หมดวันนะครับแต่ว่าวอล์กเนี้ยเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเชิญรับชมกันได้เลยครับตอนนี้ไข่เจียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหอมน่ากินครับกินคู่กับปลากระป๋องไม่แน่ใจว่าจะกินนอติรุตเลยหรือว่าจะกินแบรนด์ท้องถิ่นก่อนที่ซื้อมาจากห้างเมื่อวันก่อนนู้นนะครับอันนี้มันปลากระป๋องที่ไม่ใช่ซาร์ดีนกับคาเรลกระป๋องแรกนะครับเคยซื้อมามันชื่อปลาพิวชาร์ดอินโทเมโตซอสคือปลาอะไรอันนี้ก็กันเหนียวครับอันนี้แบรนด์ท้องถิ่นของที่นี่ถ้าเดาไม่ผิดนะไม่ได้อ่านละเอียดส่วนอันนี้ของโปรตุเกสเป็นปลาซาดีนครับไหนก็มาแล้วก็ลองอันนี้ก่อนเลยอ้าวตายลืมดูครับ ไม่มีที่เปิดแต่ว่าที่นี่มีที่เปิดนะครับจะลองเปิดอันนี้ดูอาหารเช้าแล้วก็วิวยามเช้าของที่นี่นะครับเมื่อสักครู่เห็นมีคนพายเรือคันยักษ์หรือแพดเดิลโบ๊ทไปนะครับด้านหน้านี่มีให้เช่าเราได้ห้องที่ตอนเช้าแดดไม่ส่องพอดีนะก็เลยนั่งได้แต่แดดสักหน่อยนึงก็ดีนะครับเพราะว่าอากาศมันออกจะเย็นๆ24-25 องศาได้ปลากระป๋องพิวชาร์ดเมื่อสักครู่นะครับเทมาแล้วก็คล้ายปลาซาดีนนะครับบีบมะนาวซะหน่อยเลมอนครับไม่ใช่มะนาวคือลามซอสเมื่อวานนะครับสงสัยว่าทำมาจากไหนเพราะรสชาติคล้ายซอสทั่วไปมากแบรนด์ที่ซื้อได้จากไทยอ่านดูนะ Product Thailandก็ร้านนี้เขาสั่งทำนะครับ Pick and Pay เทียบกับบ้านเราก็แบรนด์ Aero ของ Macro Pick and Pay อันนี้ก็ไม่ดินไทยแลนด์เหมือนกันครับ Product กับ Thailand ลองกินปลาพิวคาร์ดครับมันจืดๆซอสก็จืดไปหน่อยไม่ได้มะนาวกับน้ำปลานี่กินไม่ได้นะแล้วอีกอย่างคือเกล็ดเยอะแต่เกล็ดมันยุ่ยแล้วนะครับกินได้แต่ไม่กินทำใจไม่ได้น้ำหวานที่ซื้อมาก็แบรนด์เดียวกับเมื่อวานนะครับซื้อมาทีเดียว2 ขวดแต่ว่าคนละรสระหว่างสับปะรดอันนี้เบอร์รี่เบสเมื่อคืนไม่ได้ถ่ายวิดีโอวันคริสต์มาสพอดีกลับมาก็ช้าร้านอาหารก็จะปิดรีบรถมาจอดที่นี่แล้วก็เดินไปที่วอเตอร์ฟรอนต์ที่เป็นด้านรวมร้านอาหารเพราะว่าระหว่างทางร้านอาหารปิดหมดเลยคิดว่าเป็นเทศกาลสำหรับครอบครัวนะครับตามวัฒนธรรมของเขาก็คือจะอยู่กับครอบครัวส่วนปีใหม่ก็จะอยู่กับเพื่อนฝูงครับแต่เมื่อคืนคือลมแรงมากแรงเหมือนเวลลิงตันเลยเวลลิงตันคือเมืองหลวงนิวซีแลนด์นะครับไม่ได้โอ๊กแลนด์นะแต่ว่าโอ๊กแลนด์เมืองใหญ่สุดแต่ว่าเมืองศูนย์กลางราชการอยู่เวลลิงตันอยู่เกาะเหนือแต่ว่าลงมาทางใต้ก็ฟิลซะว่าอยู่ประมาณกึ่งกลางของประเทศเรื่องลมแรงมากถ้าเราไปช่วงหน้าร้อนอะสงสัยหน้าร้อนน่าจะเป็นช่วงที่ลมแรงที่นี่ก็หน้าร้อนเหมือนกันลมแรงด้วยแต่คงไม่ใช่ทุกวันอะเพราะว่าต้นไม้รุ่นปกติอยู่ที่นิวซีแลนด์ไม้พุ่มอะครับมันจะเอียงๆครับเพราะว่าลมมันพัดตลอดมีแมงวันด้วยหนาวขนาดนี้ยังมีแมงวันตอนนี้แผนเราก็คือจะไปที่เทเบิลมาเทนอีกแล้วถ้าไม่ได้ขึ้นวันนี้ก็พรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ก็ไม่ขึ้นแล้ว
หมดโอกาสต้องย้ายเมืองอีกต่อ ตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นวันที่3แล้วนะครับยังไม่ได้ให้ดูห้องเลยเดี๋ยวไปดูกันครับเพิ่งเก็บกวาดทำความสะอาดเพราะตอนแรกรกมากแล้วก่อนหน้าก็ไม่มีเวลาครับเข้ามาดูกันเลยครับที่นี่เป็นคล้ายๆกับกลุ่มตึกอพาร์ตเมนต์นะครับแบบหมู่บ้านจัดสรรไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนึกคำไม่ออกเข้ามาก็ฝั่งซ้ายมือครับก็จะเป็นครัวแบบเปิดคล้ายคอนโดเรานะครับง่ายๆคือมันเป็นคอนโดนี่แหละครับแต่เขามาแบ่งให้เช่าก็เรียกว่าเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ก็มีเครื่องดูดควันมีเตามีไมโครเวฟแล้วก็มีชากาแฟเครื่องปรุงให้บางอย่างนะครับน้ำมันนี่เขาก็วางไว้ให้แล้วส่วนบางอย่างเราก็ซื้อมาครับอย่างเช่นอันนี้เป็นต้นนะครับซอสพริกแล้วก็มีเครื่องครัวให้ครบทุกอย่างนะครับอันนี้ก็มีเป็นเตาอบมันพอๆกับที่บ้านเราเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าจะเล็กกว่าเพราะว่าที่นี่มีแค่ห้องนอนเดียวตะหลิวช้อนมีดในนี้ก็มีเป็นกระทะครับครบนะครับเครื่องซักผ้าอันด้านบนเป็นเครื่องอบผ้าครับแล้วด้านล่างมีเครื่องซักผ้าของ Bosch ทั้ง2อย่างเลยอันนี้เป็นอะไรเอ่ยที่เก็บแก้วครับจัดพื้นที่ได้ดีนะครับเนี่ยนี่ก็ที่เก็บแก้วเหมือนกันครับเพิ่งชมว่าจัดที่ได้ดีนะไม่มีที่วางขยะโดยที่ไม่บังอะไรพวกนี้นะแล้วก็ด้านล่างก็เป็นเครื่องซักล้างนะครับที่ซักล้างครับไม่ได้เครื่องล้างจานส่วนอันนี้เป็นโอ้มีเครื่องล้างจานด้วยนี่เพิ่งรู้นะครับเนี่ยเพราะมันซ่อนไว้ในตู้แบบนี้ก็หมูล้างมืออยู่ต้องนานอันนี้ไม่ได้แค่ตู้ธรรมดานะแต่ว่าตู้เย็นแบบบิวอินนี้ของ Bosch เหมือนกันครับเราหุงข้าวไว้แล้วก็แช่ไว้แล้วก็ไว้จะกินก็ใส่ไมโครเวฟครับส่วนนี้ตู้เย็นเหมือนกันครับตู้เย็นมี2ชั้นแล้วก็บิวอินอันนี้ไม่ได้เป็นช่องฟรีซนะครับแล้วนี่เป็นที่เก็บเตารีดแล้วก็ที่รองรีดแล้วก็ได้เป่าผมก็มีนะครับโอ้พัดลมแรงปิดประตูก่อนแล้วก็มีอันนี้คืออะไรไม่แน่ใจเหมือนคอนโดนะครับสามารถกดเรียกพนักงานที่นี่ได้คุยกับยามแล้วก็มีเครื่องเขาเรียกว่าอะไรเครื่องปั่นไฟป่ะครับเนี่ยไม่ใช่เครื่องปั่นไฟเครื่องเก็บบรรจุไฟเพราะว่าที่นี่ไฟดับบ่อยครับแต่ว่าอาทิตย์นี้จากเว็บไซต์คือไม่มีปัญหานี้แต่ปกติอ่ะที่นี่จะมีไฟดับบ่อยอันนี้ก็เป็นทีวีครับค่อนข้างเล็กไปหน่อยสำหรับสมัยนี้นะครับแล้วก็ตู้นี่ยังไม่ได้เปิดเลยครับว่ามีอะไรบ้างด้านหลังก็เป็นโซฟาครับใช้สีครีมด้วยครับมันก็ได้ดูสกปรกหน่อยแต่เข้าใจได้ อันนี้เป็นโต๊ะด้านในครับโต๊ะทานข้าวด้านในแล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะทำงานนะครับไปต่อกันที่ห้องนอนครับเปิดตัวนี้ก่อนตู้ไฟครับห้องนอนจะเล็กกว่าห้องนั่งเล่นนิดนึงก็ใช้ผ้าปูเตียงดีนะครับเหมือนโรงแรมปกติทั่วไปแล้วระเบียงมันจะเป็นระเบียงยาวจากห้องนั่งเล่นมาที่ห้องนอนเลยก็เห็นวิวได้นะครับเหมือนกันมีตู้เสื้อผ้าให้2ตู้
ด้านในมีตู้เซฟตู้หนึ่งแล้วก็มีเครื่องดูดฝุ่นให้ มีราวตากผ้าให้ แต่ที่เนี่ยเขาห้ามเอาผ้าไปตากตรงระเบียงนะครับ มีข้อกำหนดไว้ มีเสียค่าปรับด้วย มันดูไม่สวยครับ แม้ว่าจะเป็นห้องของตัวเองก็ตาม แต่ว่ามันกฎของส่วนรวมของที่นี่นะครับตู้เสื้อผ้าอีกตู้หนึ่งอันนี้มีขนาดใหญ่เป็น2 เท่าของอีกตู้แรกที่ให้ดูไปนะครับเราไปต่อที่ห้องน้ำครับห้องน้ำที่นี่ไม่มีอ่างอาบน้ำนะครับก็มีปกติทั่วไปนะครับห้องขนาดกำลังดีเลยมีชักโครกกับฝักบัวให้แค่นี้เวลาอาบก็ปิดนี้น้ำจะได้ไม่กระเด็นออกมาแยกส่วนแห้งส่วนเปียกแล้วส่วนสุดท้ายไปดูต่อกันที่ระเบียงครับระเบียงกว้างมากขนาดเกือบเท่าครึ่งหนึ่งของห้องแล้วมันใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับเพราะว่าแดดไม่ได้ส่องมาเต็มๆทำให้รู้สึกว่ามันน่านั่งนะครับแต่ว่าเหมือนยูนิตครึ่งหนึ่งของที่เนี่ยครับจะมีแดดส่องเข้ามาที่ระเบียงเต็มๆซึ่งมันก็ดีนะครับสำหรับคนที่ชอบแดดแต่สำหรับผมที่ไม่ได้ชอบนะก็อย่างนี้โอเคกว่าก็มีที่นั่งให้2ที่นะครับตรงนี้เป็นที่นั่งแบบมีเบาะจะนอนก็ได้ถ้าคนไม่ได้สูงมากแบบผมก็นอนเหยียดขาได้เลยแล้วอีกโต๊ะหนึ่งก็เป็นทานข้าวนะครับเก้าอี้เหล็กเอาท์ดอร์ส่วนวิวก็เป็นทะเลสาบของที่นี่นะครับทะเลสาบส่วนตัวซึ่งน่าจะเป็นน้ำทะเลนะครับเพราะว่ามันติดกับทะเลแล้วผมเห็นว่าเขามีที่กั้นน้ำนะครับทำให้น้ำไม่ไหลเข้าไหลออกก็คือมันจะมีน้ำขึ้นน้ำลงนะครับที่นี่ก็จะไม่ได้รับผลกระทบนั้นน้ำก็จะดูเต็มนี้ตลอดอันนี้ถูกกว่าที่เก่าหลายพันอยู่นะครับ 2-3 พันได้จากห้องแล้วก็จะไปที่จอดรถนะครับที่จอดรถคือสะดวกมากคือมันอยู่หลังห้องเลยเหมือนว่าเขาจัดที่จอดรถให้มันอยู่ด้านหลังห้องนะครับหารถก่อนถึงแล้วใกล้มากแค่นี้เอง เราไปต่อกันที่สวนพฤกษศาสตร์ Kristen Bosch ครับโดยเราออกจากที่พักของเราประมาณ 10 โมงเช้าและขับรถอีก 15 กิโลเมตรมาถึงในอีกราว 30 นาทีก็ไม่ไกลครับโดยตัวสวนก็ตั้งอยู่บริเวณตีนเขาโต๊ะแต่ว่ามันอยู่คนละฝั่งกับเมืองพื้นที่สวนมีขนาดราว 5.3 ตารางกิโลเมตรซึ่งใหญ่มากนึกไม่ออกว่าใหญ่ขนาดไหนก็คือมันใหญ่กว่า Safari World เกือบ 3 เท่าได้ในนั้นก็จัดแสดงพันไม้พื้นถิ่นของประเทศรวมถึงต้นไม้ดั้งเดิมของแถบนั้นไว้ด้วยความที่มันอยู่บริเวณดินภูเขาที่ฟอร์มสวยแบบภูเขาโต๊ะและก็ไม่ได้เป็นที่ราบบริเวณโดยรอบก็ไม่เชิงว่าเป็นที่ราบเหมือนกันมีความต่างระดับเส้นทางเดินชมธรรมชาติที่นี่มีหลากหลายเส้นทางก็น่าจะวิวสวยมากด้วยครับบางเส้นทางคือเส้นทางปีนขึ้นข้ามภูเขาโต๊ะเพื่อเดินลงไปอีกฝั่งที่เป็นฝั่งเมืองได้ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเราจะไม่ทำอะไรแบบนั้นเอาแค่มาเดินถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆเหมือนนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เขาทำกันตอนนี้เราอยู่กันที่สวนพฤกษศาสตร์ Kristen Bosch นะครับตอนแรกแพลนคือจะไปเขาโต๊ะ Table Mountain แต่งตัวเรียบร้อยแล้วว่าเหลือแค่วันนี้กับพรุ่งนี้เพราะว่ามันไม่ได้นะครับ
มันปิดอีกแล้ว เพราะว่ามันมีเมฆนะครับเขียนว่าด้านหลังนะครับ อุทยานมันอยู่ด้านหลังของเขาโตะอยู่หลังเขานะครับ ก็ขับรถมาไม่ไกลจากตัวเมือง แต่อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวหลักของเมืองเหมือนกัน มันเป็นส่วนพฤกษศาสตร์ที่ขึ้นชื่อ แล้วก็มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ เท่าที่อ่านมา ก็สวยจริงๆอ่ะ เข้ามาแล้วแบบ มีภูเขาอยู่ด้านหลัง เป็นแผงอยู่ด้านหลังครับ แล้วก็ต้นไม้ร่มรื่นมาก ตอนนี้เราก็อยู่หนึ่งในไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ก็คือ Canopy Walk เป็น Sky Walk วิวก็ตามที่เห็นนะครับภูเขาด้านหลัง สวยครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นเนินนะครับ ไม่จำเป็นต้องขึ้น Canopy Walk แบบนี้แล้วก็จะเห็นเขาอย่างนี้อยู่ดี มันไม่ได้มั่นคงนะครับ มันโยกเยกด้วย ถ้ามาตอนเย็นน่าจะโอเคกว่า แต่ว่าเราไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้น บ่ายนี้แล้วก็แพลนว่าจะไปที่เคปกูโทบต่อเพราะว่าพลาดเมื่อวานนะครับ ตรงนี้สวยมากเลย That's filling up. Okay. Thank you. That's fine. No. Definitely. อันนี้คือดอกโพเทียนะครับ ต้นไม้ประจำชาติของเซาท์แอฟริกา มันจะเป็นต้นแบบนี้ไม้พุ่ม ต
ตอนนี้คือช่วงประมาณแบบกลางวันครับเที่ยงเลย ถ้าเป็นที่ไทยคือไม่สามารถเดินได้ไงมันร้อน ยกเว้นหน้าหนาวที่มันหนาวอะครับ แต่ว่าที่นี่ก็หน้าร้อนนะครับ